เราจะไปไหนกันวันนี้ไปเดอะคัพคาเฟ่ อยู่ที่ไหนแคชเมียร์อยู่บนเขา มันคือที่ที่เราเคยไปครั้งแรก ตอนเราย้ายมาใหม่เราเคยไปก่อนย้ายมาอีกนะ ๆนั่นแหละทีนี้คุณจ๋าให้คุยยังไงดีคุยเป็นทางการไหมไม่เอาคุยทางการไม่เป็น โอเคกันอยู่ในที่สุดอยู่ได้เทสลาตามที่พี่สัญญาแล้ว ใช่ ทีนี้มันคือ EV คันนี้เป็น EV คันที่เท่าไหร่ที่ยูลองขับมาคันที่เราขับโมเดล S คันแรกอันนั้นนับว่าขับแค่ลานจอดรถอะนับแต่ว่านั้นยูขับไงโมเดล S ตอนนั้น 2015 แล้วก็มาขับอีกทีคือ Nissan Leaf คันนั้นปี 2011 เก่าเป็นรถเช่าแล้วก็อีกคันนึงก็ขับ ENV ที่เป็นนิสสันรถตู้เหมือนกันนิสสันเหมือนกันเป็นไงแล้วทีนี้คันนี้สุดท้ายคือโมเดล 3ไม่ต้องถามว่าชอบคันไหนสุดนะครับเพราะว่าดูได้จากหน้าเพราะว่ามันตั้งแต่ผมได้มานี่ผมแทบไม่ค่อยได้ขับนะครับไม่ต้องถามนะครับว่าชอบไหนทีนี้ชอบแต่ละคันเปรียบเทียบได้ไหมว่าอะไรยินดียังไงตอนที่เราขับคือมันอาจจะไม่แฟร์ถ้าเราเทียบกับคันที่อันนี้มันเพิ่งออกปีนี้มันเพิ่งรีเฟซโมเดลใช่ไหมมันเป็นรุ่น2021รุ่นใหม่ที่สุดตอนนี้ของโมเดล 3 แล้วแต่ว่าเราลองเปรียบเทียบคร่าวๆดูแบบว่าไอ้ที่ผ่านมามันเป็นยังไงบ้างที่ความรู้สึกในการขับแต่ละคันความรู้สึกเผื่อตอนนั้นถ้าเทียบกับโมเดล S ตอนนั้นอะแต่ตอนนั้นเป็นคนนั่งซะส่วนใหญ่รู้สึกว่ามันใหญ่รู้สึกอิมเพรสในความเงียบของมันแล้วความใหญ่ที่เพราะว่าข้างหน้าฟังอะที่มันเก็บของได้ใช่ไหมตรงมันคือปกติรถซีดานเราจะเห็นว่ามันจะเล็กๆหน่อยเน้นไว้นั่งเฉยๆเก็บบรรทุกของนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเจอโมเดล S ครั้งแรกอะมันใหญ่แล้วก็มันมีที่เก็บเยอะใหญ่กว่าที่คิดนะใหญ่กว่าที่คิดที่วางขาเวลาเรานั่งอะเหมือนมันสอดขาเข้าไปได้อีกเนี่ยเหมือนที่ตอนนี้นั่งอยู่มันก็เลยรู้สึกกว้างอะแต่ถ้าเทียบกับ Nissan Leaf อะมันก็คือรถแฮชแบ็กอะอารมณ์เหมือนขับ Honda Jazz แต่แบบว่าเป็น EV ใช่แต่ว่าทั้งหมดที่รู้สึกว่าแตกต่างจากรถปกติก็คือมันออกตัวเร็วมากด้วยความที่มันรถไฟฟ้ามันก็ออกตัวเร็วทุกคันเร็วมันก็หมดขนาดว่ารถตู้ยังออกตัวเร็วรถตู้ ENV อะนะมันหนักกว่าก็จริงแต่ว่ามันก็ออกตัวเร็วกว่าทรงมันดูป้อมๆด้วยนะแต่ว่ามันไว้ขนของอ่ะไม่ขนของก็ขนผู้โดยสารอ่ะแล้วทำไมถึงชอบความเป็น EV มันเงียบมันไม่เหม็นมันเร็วแล้วมันเป็นอนาคตอะด้วยความที่พอเทสลามันเหมือนคอมพิวเตอร์อะมันมีอัปเกรดเรื่อยๆมีฟีเจอร์ใหม่ๆตลอดล่าสุดมันอัปเกรดอะไรมาให้ดูรู้สึกชอบCar Wash Mode โหมดนี้มันช่วยยังไงบ้างมันจะปิดทุกอย่างพวกเซ็นเซอร์คือปกติเวลาฝนตกอะไอตัวไวเปอร์มันก็จะขึ้นมาเองใช่ไหมแต่อันนี้มันปิดให้มันล็อกให้สะดวกสบายทำให้เวลาเราฉีดน้ำมันจู่ๆมันก็ไม่ปัดคือนับวันมันเก่งขึ้นเรื่อยๆนะโดยที่เราแบบมัน gradually คือค่อยๆเก่งขึ้นด้วยนะทีละฟีเจอร์เราแรกเราก็รู้สึกว่าเราต้องการมันปะใช่แผนเขาเรียกอะไรแผนที่รถหรือว่าอะไรเงี้ยพวกชาร์จมันก็เก่งขึ้นแบบยิ่งใช้ยิ่งเก่งขึ้นโดยเฉพาะออโต้ไพลอตถ้าจะมีข้อเสียที่อยู่ไม่ชอบมันจะอย่าง2อย่างมีนะข้อเสียหินดีดหินดีดนั้นไม่เกี่ยวรถแล้วมันเป็นที่ประเทศไม่รถของที่รถมันเตี้ยไงรถมันเตี้ยมากแต่หินดีดเนี่ยมันเป็นรูปแบบของถนนมีกี่ประเทศนะที่ใช้ถนนแบบนี้เขาเรียกแบบไหนนิวซีแลนด์ออสเตรเลียแล้วก็แคนาดานี่บางที่แต่มีทั้งโลกมีอยู่แค่นี้ที่ใช้ถนนแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบchip seal road อะไรสักอย่างมันจะมีหินก้อนเล็กๆตลอดเวลาอาจจะเป็นพวกปัญหาจุกจิกมั้งอย่างล่าสุดเมื่อเช้าก็คือไอตัวฝาเปิดชาร์จพอร์ตอะปกติอะมันมีหลายวิธีที่จะเปิดมันวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเอามือไปกดมันเบาๆมันก็จะเปิดแต่ว่าอันนี้มันไม่เปิด
มันบอกว่าเซ็นเซอร์เสียอะไรเงี้ยปัญหาแบบจุกจิกซึ่งแบบเขาเปลี่ยนให้ฟรีอยู่แล้วอ่ะ อืม อืม ทีนี้ไอฝาเนี่ยถ้าเป็นรถธรรมดารถเก่าๆอะรถอื่นอ่ะมันก็จะใช้ปุ่มกดปุ่มเอาพุชเอา ใช่ปุ่มแบบว่าที่อยู่ใต้เบาะอ่ะ อันนี้คือมีเซ็นเซอร์คือเวลาอยู่เอาปลั๊กชาร์จเนี่ยมาจ่อมันก็จะเปิดให้ใช่ไหมมันก็จะอันล็อกให้ต้องกดอ๋อกดด้วยใช่ไหมกดที่ปลั๊กก่อนหรือว่าไง กดที่หัวชาร์จเรา ขอพูดนิดนึงการที่มันไม่มีกลิ่นเหม็นอ่ะมันทำให้เราจอดเวลาจอดรอแล้วแต่ยาวๆอ่ะเช่นรอเฟอร์รี่รอรถเฟอร์รี่ขึ้นเป็นชั่วโมงเลยนะคือรถคันอื่นเนี่ยบางครั้งก็ติดเครื่องรอบางครั้งก็ดับเครื่องต้องเขาดับเครื่องต้องเปิดเครื่องใหม่อย่างเร็วนั่นคือมันไม่เร็วอ่ะมันช้าแน่นอนต้องเปิดเครื่องยนต์อ่ะสตาร์ทเครื่องยนต์อ่ะของเราแบบแค่เหยียบปั๊บไปต่อเลยแล้วเราพักระหว่างนั้นเราพักดูหนังไม่มีกลิ่นเหม็นไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นเหม็นเลยถ้าจะกังวลเรื่องกลิ่นเหม็นน่าจะเป็นกลิ่นเหม็นของคนอื่นถ้าพูดถึงเรื่องเปิดแอร์เนี่ยมันมีโหมดนึงที่พี่ชอบนะชื่อว่าแคมป์โหมดมันทำงานยังไงโหมดนั้นแคมป์โหมดมันจะเหมือนเราเปิดแอร์ตลอดเวลาง่ายๆก็คือเราไม่จำเป็นว่าเรานอนในรถแล้วเราจะตายไปโดยเพราะไม่มีอากาศหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันก็จะปรับอุณหภูมิให้สบายตามที่เราตั้งไว้สมมติเราชอบอุ่นๆหน่อยมันก็จะคอยเปิดฮีเตอร์ทำให้มันอุ่นตลอดเวลาอะไรเงี้ยอันนี้คือวิธีคิดที่รถเก่าค่ะให้ไม่ได้นะอย่างไม่ได้อย่างแคมป์โหมดเนี่ยมันทำให้อย่างตอนที่เราไปเอารถมันมีคนในกลุ่มเทสลาเขาติดบนถนนจำได้ปะจำได้ที่เขาจะกลับจากพิกตันมาเขาติดเพราะอะไรนะเพราะสโนว์พายุอากาศมันรุนแรงมากบนถนนต้องโดนปิดเลยถนนมันโดนปิดทำให้เขาขับไม่ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหดีนะเราไม่ใช่เขาเพราะว่าถ้าเรามีเด็กเล็กเนี่ยมันจะลำบากขึ้นกับปกติเพราะเด็กเล็กก็ต้องการพื้นที่ต้องการเล่นต้องการวิ่งใช่แล้วแต่ด้วยความที่เขาไปกัน2 คนผัวเมียเนี่ยทำให้เขาเพราะเขาไปกลางทางแล้วถนนมันปิดเขาก็เลยกลับไม่ได้หาโรงแรมไม่ได้เขาเลยต้องใช้แคมป์โหมดดีเลยนะได้ทดลองรถตั้งแต่วันแรกนอนในรถอะไรอย่างเงี้ยเอาทีนี้อย่างเทียบเทสลากับนิสสันลีฟเนี่ยมันห่างกันหลายปีเลยแต่เทสลามันมีโหมดฉลาดเยอะกว่าต่อให้เราเทียบเทสลาโมเดล 3แบบรุ่นใหม่กับนิสสันลีฟรุ่นใหม่ล่าสุดมันก็ยังต่างกันอยู่ดีเพราะว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของ Tesla มันเป็น LFP โดยเฉพาะรุ่นโมเดล 3รุ่นใหม่เนี่ย LFP คืออะไรจำไม่ได้มันย่อมาจากอะไรนะแต่มันเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จได้ถึง 100% บ่อยๆโดยที่มันไม่เสื่อมพี่จำฟีลลิ่งของการขับนิสสันลีฟได้ครั้งหนึ่งคือเข้าใจว่าวิธีคิดของคนออกแบบรถหนึ่งของนิสสันเนี่ยเขาต้องการให้คนรู้สึกว่า EV กับรถน้ำมันเนี่ยมันใกล้กันมากไม่ในความรู้สึกฟีลลิ่งอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันคือขับขึ้นมาขับรถเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้มองเรื่องการสตาร์ทหรือว่ามองการอะไรอ่ะมันเหมือนรถเก่ามากนะมันเหมือนรถเก๋งรถซีดานถึงบอกว่ามันอารมณ์เหมือนขับ Honda Jazz แค่เหมือนกันเลยอ่ะหน้าปัดอะไรแต่ขณะที่เทสลาเขากินใหม่หมดเลยเขาคิดในมุมมองของเชิงอนาคตไปเลยแล้วเทสลามันเป็นรถที่มีการregenerate แบตเตอรี่ดีที่สุดตอนนี้ในตลาดด้วยไอเทคโนโลยีนี้รู้สึกว่าเขาแชร์ให้กับผู้ผลิตรายอื่นด้วยป่ะในที่อ่านข่าวไม่แน่ใจนะคือเขาแชร์ไม่ได้เคยอ่านคือแทนที่เขาจะห่วงเทคโนโลยีเนี้ยเขารู้สึกว่าปล่อยให้อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเอาไปใช้ดีกว่าเพราะว่าเขาคิดว่าเขาไปนำหน้าเรื่องอย่างอื่นแทนอะเรื่อง AI เรื่องอะไรแทนอะแล้วมันมีเรื่องนี้อีกระยะทางขับระยะที่เลนส์ที่คันนี้มันได้อะมันแม็กที่ 100% ชาร์จแม็ก 100% ได้ถึง420 กิโลถ้าช่วงซัมเมอร์จะได้400กว่าแบบ25-30นี้เลยนะโอ้โหดีจังแล้วถ้าเรารักษาแบตเตอรี่ให้มันดีๆแบบคอยชาร์จมันบ่อยๆคือรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ต้องชาร์จบ่อยๆอย่าพยายามใช้ให้มันหมดแล้วก็ชาร์จถึง 80% แล้วถ้าออกชาร์จ 100% อาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยแล้วมันมีข้อดีนี่สันลิฟอยู่ข้างหน้าสันลิฟข้างหน้ามันมีข้อดีอันหนึ่งตอนนั้นที่เราขับรถมาจากออกแลนด์กับบ้านเนี่ยเราได้ลองใช้ทางไกลตั้งแต่แรกๆเลยเราไม่รู้ว่าการขับรถ EV ที่มี AI ช่วยขับเนี่ยมันสบายกว่าเยอะนะมันเหนื่อยน้อยกว่าแบบมากๆอ่ะแล้วแต่ว่าเราก็อยากเชื่อใจมันมาก 100% นะมันเพราะว่า
ถึงแม้ว่ามันค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่งมีเซ็นเซอร์รอบคันเลยเวลามีรถที่มันเบรกกระทันหันเนี่ยมันก็เจาะให้เราเลยมันหยุดให้เราเลยแต่ว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่ก็คือว่าก็อย่าเชื่อแมชชีนมากเกินไปอ่ะถึงแม้ว่าเราก็เราเผลอเชื่อมากกว่าคนนะแต่ว่าบางทีเราก็ต้องถ้าเราเห็นว่ามันไม่ปลอดภัยจริงเราสามารถอินเตอร์วีนหรือว่าขับแทรกได้เลยเพราะสุดท้ายออโต้ไพลอตอะมันออกแบบมาให้มนุษย์อะเทคโอเวอร์อยู่แล้วในถ้าเราเห็นว่ามันไม่โอเคอะไรเงี้ยหลายอย่างอ่ะมันยังสถานการณ์จริงที่คนอื่นเขายังเป็นคนมนุษย์ขับแล้วเราขับใช้ออโต้ไพลอตขับมันมีเวลาแปลกๆเช่นสปีดลิมิตบางจุดแต่ป้ายมันถี่ป้ายถนนที่มันเพิ่งทำอยู่ป้ายถี่มันปกติมัน50แต่มันมีกล้าขึ้นป้าย30ใช่ไหมรถมันก็จะแต่30รถยนต์เนี่ยมันจะลดให้เหลือ30แต่ว่าขณะที่คนปกติอ่ะจะไม่ลด50อยู่เขาจะขับ50หรือลดมา40อะไรอย่างเงี้ยทำให้เขารู้สึกว่าเราอ่ะขับรถช้าไปแล้วมันเป็นฟีลลิ่งนี้อีกคือพอมันเจอแบบโรดเวิร์กแล้วจู่ๆมันเห็นป้าย30ใช่ไหมมันเบรกให้เราแบบค่อนข้างเหมือนสแลมเบรกเลยเขาเรียกว่าอะไรแบบปึ๊กอย่างเงี้ยฉับพลันมากฉับพลันมากซึ่งมันไม่จำเป็นเลยคือปกติถ้าจะขับให้มันสมูทใช่ไหมก็จะเอามันออกก่อนแล้วเราขับเองตรงนั้นแรกๆอาจจะงงๆหน่อยแรกๆจะงงๆแต่ว่าพอเรารู้ว่าจะยังไงอีกอย่างที่ชอบเนี่ยก็คือเนี่ยตอนนี้เราขึ้นเขาไอ้หูอื้อจะเป็นหูอื้อที่เราขึ้นเขากันอยู่อ่ะคันนี้มันไม่ใช่ all wheel drive แล้วก็ไม่ใช่ dual motor แต่ว่าสมรรถภาพขึ้นเขาคือมันดีมากถือว่าดีมากเลยนะความเห็นส่วนตัวไม่จำเป็นต้องซื้อ dual motor เพื่อมาขึ้นเขาโดยเฉพาะอะไรขนาดนั้นอะเพราะถ้าสุดท้ายมันมีหิมะจริงๆอะไม่ว่าจะเป็น all wheel drive หรือว่าขับเขาเรียกอะไร rear wheel drive อะก็ต้องติดโซ่อยู่ดีเพราะว่าถ้าบอกว่าคนที่ต้องการ dual motor นี้คือต้องการจ่ายเงินเพื่อพรีเมียมจริงๆก็ความรู้สึกที่พรีเมียมลดแรงกว่าแล้วก็ขับได้ไกลแต่ว่าถ้าคุณafford ได้แค่ธรรมดารุ่นแรกรุ่นstandard range plus เนี่ยมันก็ดีนะมันก็พอกับการขึ้นเขาปกติแล้วซึ่งดีกว่ารถยนต์รถน้ำมันหรือรถซ้ำมั้งใช่ดีกว่าเยอะแล้วก็ดีกว่านิสสันลีฟด้วยในความรู้สึกนะเพราะว่ารถมันมีแบตเตอรี่กลางรถใช่ไหมแล้วมันทำให้ตัวรถอะเวทมันค่อนข้างดีคือน้ำหนักมันเกาะติดถนนอะเหมือนที่คนเขาชอบรถยุโรปเพราะมันติดถนนอย่างเงี้ย Now your destination is on the right มาที่จอดรถไปจอดข้างล่างวะได้เดินขึ้นมาอันนี้เรากำลังลงเขาตอนลงเขาพออยู่ไม่ได้กดถ้าอยู่เห็นแถบเขียวๆเนี่ยมันกำลัง regenerate พลังงานเข้าไปในแบตเตอรี่ซึ่งดีงามมากทำให้เราประหยัดแบตขึ้นอีกแต่ว่าตอนขาขึ้นอ่ะเราก็ใช้แบตเบิร์นปกติไปแล้วถูกไหมใช่มันก็คือสุดท้ายถั่วมันก็ไปถั่วกันไปถั่วกันไปไอ้พูดถึงเรื่องขึ้นเขาลงเขานี่จำนิสสันลีฟของเราได้ไหมที่เราจำได้คือนิสสันลีฟแต่มันเก่าแล้วมันปีเก่าแล้วตอนนั้นมัน5 ปีแล้วอายุมัน5 ปีได้ป่ะใช่ตอนนั้นแม็กซิมัมไม่มันปี2011อ่ะโอ้ยนั่นก็คือเขาบอกว่าเราซื้อมาเราเช่ามามันอายุ8 ปีแล้วคือถ้าจะเป็น end of เขาเรียกอะไรอ่ะใกล้จะหมดอายุการใช้งานแล้วอ่ะทีนี้แม็กเท่าไหร่แม็กเลนกิโลแม็กซิมัมเลนจ์ตอนนั้นที่ชาร์จได้คือแค่ช่วงร้อนหน่อยได้120 120เท่านั้นแต่ประมาณว่า110เพราะว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วเราขึ้นเขาเราจะขับไปเมืองทั้งใกล้ๆที่ชื่อว่าอาคารัวใช่แล้วมันต้องขึ้นเขาแบบว่าระหว่างที่ขึ้นเขาว่ามันใช้แบตเตอรี่เยอะจัดเลยแล้วระยะจาก100กว่าที่เราได้มามันเหลือสักประมาณแบบ20-30คือเครียดมากแล้วเรากลัวว่าจะติดอยู่บนเขาจะลงต่อไม่ได้สุดท้ายอ่ะพอขาลงอ่ะพอขึ้นเขาแล้วมันโหดใช่ไหมใช่พอขาลงอ่ะปรากฏว่ามันก็รีเจนกลับมันรีเจนกลับมาแล้วช่วงที่มันลงอ่ะเราก็แทบไม่ค่อยได้กดคันเร่งเท่าไหร่มันก็เลยได้กลับมาเยอะสุดท้ายอ่ะพอคิดไปคิดมาถ้าเรามัวแต่มองตัวเลขอ่ะกังวลเกินไปอ่ะมันจะไม่ได้เลยคือเขาเรียกว่าเป็นโรค range anxiety ที่แต่ว่ามันมีอยู่จริงโรคนี้เพราะว่าค่อนข้างน่ากลัวอยู่แต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามันขึ้นเขาแล้วเรารู้ว่าเขามันบาลานซ์คือขึ้นกับลงมันพอๆกันน่ะ
แล้วเรารู้ว่าระยะที่เราขับมันพอเนี่ยมันก็พอใช่แต่ถ้าเกิดขับถ้าเป็นออกแบบพิเศษคือขาขึ้นชันหน่อยแต่ขาลงไม่ชันอะไรเงี้ยก็ค่อยไปคิดใหม่แต่ปกติมันเขาไม่ค่อยมีนะมันขึ้นก็ต้องลงขึ้นแล้วก็ต้องลงที่นี่ไม่ค่อยมีถนนแบบนั้นนะเรื่องอะไรที่แบบตัดไปเลยส่วนมากขึ้นแล้วมันจะลงอีกเรื่องนึงคือยิ่งนานนับวันสถานีชาร์จเยอะยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆซูเปอร์ชาร์เจอร์ของ Tesla เยอะขึ้นเยอะมากๆแต่คือทางนี้มันต้องการภาครัฐมาดันด้วยนะให้เอกชนติดตั้งตัวชาร์จคือถ้ารัฐไม่ดันเอกชนก็ไม่จะติดตั้งทำไมเพราะว่ามันกำไรไม่เยอะอย่างนี้ป่ะมันก็เลยแบบใช่แล้วด้วยความที่ตอนล่าสุดคือ Tesla มันมีรัฐบาลนิวซีแลนด์ออกตัวรีเบทก็คือคืนเงินให้สูงสุด8,000 กว่าดอลลาร์ก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทมันเลยทำให้ยอดขายของ Tesla รุ่น Standard Range Plus มันสูง Tesla ก็เลยลงทุนทำที่ชาร์จซูเปอร์ชาร์เจอร์รองรับไว้ด้วยแต่ละสถานีมันก็เพิ่มหัวชาร์จเข้าไปด้วยจากเมื่อก่อนมีแค่แบบ4หัวอะไรเงี้ย4หัวชาร์จเดี๋ยวนี้มันก็เป็น6กับ8อย่างที่ไครเชิร์ชเมื่อก่อนมีแค่4เดี๋ยวนี้ก็เป็น8ดีเลยแต่คนที่นี่ไม่ค่อยชาร์จถ้าเขาไม่เดินทางไกลส่วนมากซูเปอร์ชาร์เจอร์เขาไว้เดินทางไกลเขาถึงใช้กันเพราะมันทำลายแบตเตอรี่แล้วพูดถึงว่านอกจากทำลายแบตเตอรี่แล้วมันมีคอร์สด้วยการชาร์จด้วยล่าสุดถ้าเราชาร์จมันจะเก็บบินยังไงมันจะเก็บบินยังไงบ้างมันจะเป็นแบบ billing รายเดือนคือมันก็จะมีเข้าไปใน account ของเราบอกว่าแต่ละครั้งเท่าไหร่แต่ว่ามันจะตัดบัตรเครดิตรายเดือนแล้วค่าชาร์จประมาณสมมติเราชาร์จประมาณสักครึ่งถังครึ่งถังประมาณใช้เวลามา15 นาทีได้ไหมนะประมาณ18 ดอลอะไรอย่างเงี้ย18 ดอลก็ราว400 กว่าบาท400 กว่าบาท500 บาทก็ได้ครึ่งถังแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปขับไปชาร์จโดยที่แบตเตอรี่มันยังไม่ได้พรีคอนดิชันมาเหมือนวอร์มเครื่องวอร์มแบตมามันจะไม่ได้กำลังสูงสุดเท่าที่เขาระบุไว้เพราะมันไม่พร้อมเหมือนแบตเตอรี่ไม่พร้อมอะไรเงี้ยปกติแล้วเวลาเดินทางไกลก็ต้องใส่ในแผนที่ว่าเราจะไปซูเปอร์ชาร์จเจอร์ใช่ไหมเพื่อมันจะพรีคอนดิชันเวลาเราไปถึงมันจะชาร์จได้กำลังเต็มสุด70 กิโลวัตต์รู้สึกว่าต่อให้เราไม่ได้ใส่ซูเปอร์ชาร์เจอร์เป็น destination เราใส่เป็นเบอร์อื่นเขาก็ไปหาให้นะบอกว่าจะไปหาให้บอกเขารู้ว่าเรามันจะไม่พออย่างนี้ป่ะมันจะซักเจสให้แต่ถ้าเราไม่จิ้ม exactly ว่าเราจะไป Tesla Supercharger มันจะไม่พรีคอนดิชันให้คือมันต้องรู้ว่าเราต้องไปชาร์จจริงๆใช่คือการขับไกลๆไม่ได้ว่ามันไม่ได้ว่ามันพรีให้อะไรเงี้ยไม่อยากไปทางนี้รถติดเราคัดตรงนี้ก่อนนะฮะมีอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับ Tesla Model 3ที่เซอร์ไพรส์พี่หน่อยนึงคือเราเห็นครั้งแรกที่สหรัฐอเมริกาเราไม่ขึ้นไปนั่งหรือขึ้นไปนั่งนะเราไม่ได้ขึ้นไปนั่งเราดูในห้างใช่เราไปที่ห้างเขาเรียกห้างอเมริกาน่าที่ตรงธนาคารเกรนเดลเราขับ Model S อยู่คือตัวเราเองเรามอง Model 3ตอนนั้นว่าเป็นรุ่นเล็กค่า Eco Car ในความรู้สึกพี่คิดว่ามันเป็น Eco Car ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกชอบนะเพราะว่าจริงๆอยู่บอกพี่อยู่ชอบการที่จอมันอยู่ตรงนี้จอมันอยู่ตรงกลางใช่แต่ว่าตอนนั้นชอบที่จอมันแนวตั้งมากกว่ามันดูเท่กว่าใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแบบเรื่องแปลกมากการมีจอใหญ่ๆเหมือน iPad แนวตั้งมาตั้งอยู่แต่มันฝั่งคอนโซลสวยกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนโผล่มาแต่อันโมเดล S รุ่นเก่านั้นมันฝังอยู่ในคอนโซลดูนี้กว่าเราก็รู้สึกว่าไอ้คันนี้มันคล้ายๆ Eco Car นะผมรู้สึกเหมือนถ้าเทียบกับประมาณว่า Toyota Vios ประมาณว่า Honda City อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ดีนะแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่มากเพราะผมว่าพอมีจริงๆแล้วนั่งจริงๆแล้วถึงรู้ว่าห้องโดยสารมันใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะแล้วมันเทียบกับรถปกติมันเทียบกับ D segment เนี่ยในยุโรปเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถรุ่นประมาณว่าToyota Camryคือไม่ใช่รถ Toyota Vios ไม่ใช่ใหญ่กว่า Vios ใหญ่กว่า Altis แต่เป็น Honda อะไรนะAccordไม่ใช่ Honda Accord ดูเท่ากับ Toyota Camry คือ D segment นะครับ D segment คือห้องโดยสารใหญ่พอควรไม่เล็กนะครับส่วน Model S เนี่ยเขาเทียบกับ E segment
เบนซ์ E Class เบนซ์ E Class จะมีใหญ่กว่าก็เป็น S Class แต่ว่าจะบอกว่าเท่าที่มีอยู่D Class E Class กับ D Class D Segment เนี่ยมันก็ใหญ่พอแล้วสำหรับการนั่งทั่วไป2-3 คนมีลูก2 คนอย่างเงี้ยสบายๆนะไม่มีปัญหาเพราะเนี่ยขานี่เหยียดได้เยอะนะนี่ต้องไม่รู้เห็นเลยว่าโอเคเหยียดขาได้ลึกนะแล้วก็เบาะหลังก็ลึกข้างหลังเบาะหลังสามารถถอยหลังได้เยอะแล้วก็รถเก่าที่เรามีอยู่ลูกขาลูกก็ติดอันนี้คือเขายังยืดขาได้ตรงๆแล้วพี่ก็ยังนั่งสบายด้วยคล้ายๆจะว่าไปการยืดขาลักษณะนี้คล้ายๆ business class อยู่ใช่ยืดได้ลึกนั่งแรกๆมันจะไม่ชินเนาะเพราะว่าเบาะมันเตี้ยมันดูเบาะเตี้ยรู้สึกว่ามันเหมือนเราต้องยืดขาเหมือนมันจะเวลาขับแต่หลังๆเนี่ยตอนนี้ก็นั่งยืดขาที่สำคัญต้องคอยเตือนนั่นคือว่าถ้าโมเดล S แล้วก็โมเดล3โมเดล3เนี่ยใครพกมือถือใส่กระเป๋าต้องระวังให้ดีนะเพราะว่าเคยหล่นมาแล้วต้องระวังให้ดีเพราะว่าที่นั่งมันลึกแล้วมันเตี้ยแล้วมันลึกเวลาขยับดึงมาเนี่ยมันหล่นได้แต่ว่าพอดีรถรุ่นใหม่ของ Model 3เนี่ยมันมี S ด้วยมั้งรู้สึกมันจะมีที่ชาร์จแบบ wireless มาให้ด้วยใช่แต่ก็วางได้เลยเพราะตอนนั้นตอนที่เราส่งไปเห็นที่LA มันเป็นรุ่นปี 2019 มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยตรงนี้มันจะเป็นสีเงาทำอะไรก็ไม่ได้แล้วก็ยังเงาอีกนึกออกว่ามันเป็นรอยง่ายมากสแกชอย่างเงี้ยคนก็ไปต้องเอาไปติดฟิล์มให้มันเป็นด้านๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยพอมันเปลี่ยนมาเป็น wireless charger คือมันมีประโยชน์มากมันก็วางเอาแล้วก็แล้วนี้มันก็เป็นสีด้านหยิบมือถือแล้วมาระวังนะครับแทนที่มันจะเป็นเงามันก็ใช้หนังไงเพราะมันเป็น vegan leather ต้นทุนมันจะถูกมันไม่ใช่หนังแท้แต่ว่ามันสวยและ feeling มันดีมาก very good